วันอังคารที่ 12 พฤศจิกายน 2024 ในบูชาขอบพระคุณวันนี้เราระลึกถึงนักบุญโจซาฟัตผู้เป็นบิชอปและเป็นมรสักขีนะครับอยู่ในช่วงศตวรรษที่ 16 และ 17 เราเองอาจจะไม่คุ้นเคยกับนักบุญโยซาฟัตเพราะว่าแลดูอยู่ห่างไกลจากชีวิตเราแต่ถ้าว่าเป็นนักบุญที่มีความสำคัญยิ่งนะครับในพระศาสนาจักรคริสตศาสนาของเรานะครับท่านชื่อเดิมก็คือจอห์นกุนเชวิชนะครับนามสกุลนั้นเป็นทางยุโรปตะวันออกนะครับหรือในปัจจุบันก็คือประเทศเบลารุสนั่นเองชื่อเดิมชื่อจอห์นตามที่พ่อบอกเกิดที่ในประเทศยูเครนซึ่งปัจจุบันนั้นกำลังมีปัญหานะครับในปีคศ 1580 และก็มรณภาพในวันที่ 12 พฤศจิกายน 1623 นะครับอายุ 43 ปีเท่านั้นเองแต่ศพของท่านได้ฝังไว้ที่มหาวิหารนบุญเปโตรนครรัฐวาติกันนะครับน่าสนใจมากพ่อเองก็ได้นำเรื่องราวเพียงสั้นๆเท่าที่พอจะรู้นะครับเมื่อท่านเกิดมานั้นท่านเกิดมาจากบิดามารดาที่เป็นคริสต์ก็จริงแต่ว่านิกายออร์โธดอกซ์ทางยุโรปตะวันออกนะครับและครอบครัวยากจนนะครับแต่ว่าท่านก็ได้รับการศึกษาที่ดีและต่อมาท่านก็ได้เรียกว่าอุทิศตัวเองไปเป็นฤาษีนะครับไปเป็นฤาษีและภายหลังก็ได้เป็นประมุขของศาสนาจักรที่เราเรียกว่า Lutheran United นะครับเพราะหมายถึงว่าเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าในช่วงนั้นเป็นสิ่งที่น่าเสียดายมากเลยนะครับว่าศาสนาจักรมีการแตกแยกมากหลากหลายนิกายทั้งที่เชื่อในองค์พระเยซูคริสต์องค์เดียวกันโดยเฉพาะวัฒนธรรมทางภาคยุโรปทางภาคตะวันออกและภาคตะวันตกนั้นแทบจะไม่ลงรอยกันเลยอาจจะเป็นด้วยสาเหตุต่างๆด้วยข้อความเชื่อบ้างอาจจะเป็นเพราะว่าวัฒนธรรมการปฏิบัติตนเองไม่ค่อยเหมือนกันบ้างเลยทำให้ความคิดแตกต่างเกิดความขัดแย้งทั้งที่พระเยซูคริสต์เองเน้นย้ำคำสอนเดียวเท่านั้นเองก็คือความเป็นหนึ่งเดียวกันความเป็นพี่น้องกันนะครับในสมัยนั้นก็มีความขัดแย้งกันอย่างมากทีเดียวเรื่องราวของท่านก็อย่างที่บอกนะครับได้เกิดมาอยู่ในยุโรปตะวันออกและเมื่อได้เข้าอารามฤาษีท่านจึงเปลี่ยนชื่อจากจอห์นกุนเชวิชเป็นโจซาฟัตนะครับซึ่งเป็นชื่อที่เราไม่เคยได้ยินนะครับและก็ท่านก็อยู่ภายใต้คณะนักพรตหรือว่าอารามฤาษีของพระบุญบาซิลผู้ยิ่งใหญ่นี่แหละครับเป็นชีวิตของท่านและตอนนั้นท่านก็อายุยังน้อยอยู่ก็จริงแต่มีเห็นความขัดแย้งในศาสนาจักรซึ่งไม่ถูกต้องท่านมีจุดประสงค์อย่างเดียวที่อยากจะให้ศาสนาจักรนั้นเป็นเอกภาพไม่ว่าจะอยู่ในนิกายอะไรนะครับแต่ว่าเรามีความเชื่อเดียวมีพระเจ้าองค์เดียวกันและด้วยเหตุนี้แหละพวกหัวรุนแรงจึงไม่พอใจนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับโจซาฟัตได้รับเลือกได้บวชเป็นบาทหลวงเป็นพระสงฆ์นี่แหละแล้วต่อมาได้รับการแต่งตั้งได้รับการเลือกให้เป็นอาร์คบิชอปเป็นประมุขของศาสนาจักรในจารีตตะวันออกนะครับนิกายออร์โธดอกซ์ก็จริงแต่ท่านเห็นแล้วล่ะจากสังคายนาที่เมืองฟลอเรนซ์จุดประสงค์ใหญ่นั้นต้องการให้ขจัดความแตกแยกในศาสนาจักรท่านจึงมีแนวโน้มที่อยากจะให้พระศาสนาจักรออร์โธดอกซ์ที่อยู่ทางยุโรปตะวันออกนั้น
มาเป็นเอกภาพหนึ่งเดียวกับพระสันตะปาปาอยู่ภายใต้พระสันตะปาปาที่กรุงโรมนะครับด้วยเหตุนี้ทำให้หลายคนไม่พอใจในสิ่งที่ท่านได้กำลังทำอยู่นะครับแต่ท่านกล้าหาญมากแม้มีคนสร้างม็อบเดินขบวนต่อต้านใช้ความรุนแรงสารพัดอย่างแต่โจซาฟัตนั้นท่านก็ยังเด็ดเดี่ยวท่านต้องการที่จะรวมศาสนาจักรที่แตกแยกระหว่างออร์โธดอกซ์กับแคทอลิกให้เป็นเอกภาพหนึ่งเดียวกันคนที่สุดแล้วบุคคลที่หัวรุนแรงก็ไม่ยอมนะครับก็เลยมาบุกที่สถานที่พักของท่านและในที่สุดแล้วก็ได้ทำร้ายท่านนะครับโดยใช้ปืนยิงก่อนนะครับยิงแล้วก็ใช้ขวานทุบศีรษะท่านแล้วก็ใช้ขวานตัดคอท่านนะครับแล้วก็นำศพของท่านไปโยนที่ในแม่น้ำนะครับนี่เป็นความสะใจของคนที่เกลียดชังท่านนะครับแต่ก่อนที่ท่านจะมรณภาพท่านก็ให้อภัยกับทุกคนนะครับท่านวิงวอนสวดขอพระเป็นเจ้าเพียงสั้นๆนะครับขอพระเจ้าทรงเมตตาข้าพเจ้าได้เถิดแค่นั้นแหละขอพระเจ้าได้โปรดเมตตาข้าพเจ้าผู้เป็นคนบาปถ่อมตัวมากเลยนะครับว่าต่อพระพักพระเจ้าแล้วท่านก็เพียงแต่ว่าน้อมรับว่าท่านเป็นเพียงคนบาปและขอพระเมตตาจากพระเป็นเจ้าขอให้ท่านได้อยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์และท่านก็ถูกฆาตกรรมแล้วก็ตายเป็นหมอสักขีอย่างแน่นอนแล้วพวกที่ต่อต้านนั้นก็เกลียดชังท่านมากนะครับนำศพของท่านนั้นไปโยนในแม่น้ำแต่เกิดอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่นะครับหลังจากนั้นแม้ระยะเวลาเนิ่นนานไปอีกตั้ง5 ปีได้พบศพของท่านไม่เน่าไม่เปื่อยนะครับยังมีอยู่ในสภาพเดิมทีเดียวทางวาติกันจึงให้เกียรติอย่างสูงส่งมากเลยนะครับจึงนำศพของท่านมาไว้ที่ใต้หลุมศพของนักบุญบาซิลผู้ยิ่งใหญ่ซึ่งเป็นคณะนักบวชของท่านที่มหาวิหารนักบุญเปโตรนครรัฐวาติกันนะครับถ้าใครมีโอกาสไปวาติกันก็ไปเยือนได้นะครับที่หลุมฝังศพของนักบุญโยซาฟัตที่เป็นคนที่น่ารักนะครับแม้อายุน้อย43 ปีแต่ว่าท่านก็อยากจะให้เห็นความเป็นเอกภาพน่าเสียดายนะครับที่ศาสนาจักรในยุคปัจจุบันนั้นเราก็ยังมีความแตกแยกนะครับความแตกต่างได้แต่อย่าแตกแยกแต่ว่าในยุคนี้คนยุคใหม่เราต้องมีจิตสำนึกในการที่ทำงานร่วมกันนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่พ่อพอจะจำได้เกี่ยวกับนักบุญโจซาฟัตนะครับแม้ว่าเราจะไม่ค่อยได้ยินเรื่องราวของท่านแต่วันนี้สิครับในจดหมายนักบุญเปาโลเขียนถึงตีตัสเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจเพราะว่าตีตัสนั้นเป็นผู้นำศาสนาจักรที่เกาะคริสต์นั้นอยู่ในประเทศกรีซนะครับเป็นเกาะที่ใหญ่มากเลยและก็เกาะคริสต์นั้นก็ทางประวัติศาสตร์พ่อเองก็ไม่ทราบว่าเป็นเหมือนกับสมบัติเป็นทรัพย์สินของสันตสำนักของวาติกันนั่นเองแต่วันนี้ที่เปาโลเขียนนั้นเขียนเตือนนะครับเตือนให้ตีตัสนั้นได้สอนอย่างไรนะครับเพราะว่าตีตัสนั้นเป็นบิชอปของเกาะครีตที่เปาโลได้ฝากเอาไว้แล้วเป็นพระสันตจักรที่นั่นมีคนประพฤติไม่ค่อยถูกต้องนะครับเป็นพระสันตจักรที่เรียกว่าไม่ดีหมายถึงว่าประพฤติตนไม่ดีเปาโลจึงบอกให้ตีตัสมีความกล้าหาญในการที่จะเป็นผู้นำและก็บอกตีตัสว่าต้องเทศสอนสิ่งที่สอดคล้องกับหลักคำสอนที่ถูกต้องนะครับเพราะว่าชาวเกาะครีตนั้นได้หลงทางนะครับแล้วก็ไปนับถือเทพเจ้าอะไรต่างๆมากมายฉะนั้นเปาโลจึงบอกว่าให้สอนผู้ชายที่สูงอายุนั้น
ให้มัธยัสถ์ตัวเองในการกินการดื่มทำตนให้เป็นที่เคารพนับถือมีเหตุมีผลมีความมั่นคงในความเชื่อมีความรักมีความอดทนทำนองเดียวกันก็ให้สอนบรรดาสตรีโดยเฉพาะสตรีที่สูงอายุให้ประพฤติตนให้เหมาะสมกับการเป็นผู้ที่มีความเชื่อไม่ใส่ความไม่นินทาไม่ติดสุราพวกเขาเหล่านั้นจะต้องเป็นแบบอย่างและอบรมสั่งสอนหญิงสาวในวัยเยาว์ให้รู้จักรักสามีรักบุตรหลานของตนเองนะครับเพราะว่าสังคมที่นั่นเละเทะนะครับแล้วก็จะต้องมีเหตุมีผลทำตนให้บริสุทธิ์ทำงานบ้านมีความสุภาพอ่อนโยนและนอบน้อมต่อสามีนี่พูดถึงหน้าที่ของบรรดาหญิงสาวนะครับเพื่อจะไม่ให้พระวาจาของพระเจ้านั้นถูกกล่าวร้ายนะครับแล้วตักเตือนคนชายหนุ่มให้รู้จักมีเหตุมีผลในทุกสิ่งทุกอย่างนะครับโดยที่ขอให้ตีตัสนั้นต้องเป็นแบบอย่างด้วยในกิจการที่ดีต่างๆฉะนั้นการสอนนั้นจะต้องมีความจริงใจและจริงจังเพราะว่าถ้าเราสอนแบบไม่จริงใจและจริงจังนั้นผู้นำเหล่านี้ก็ใช้ไม่ได้ฉะนั้นคนจะไม่เชื่อฟังฉะนั้นโดยคำสอนที่เราปฏิบัติเองจะทำให้เราถูกตำหนิไม่ได้แล้วก็ฝ่ายที่ตรงข้ามกับเรานั้นจะรู้สึกอับอายไปนะครับแต่สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้นั้นก็เป็นเพราะว่าพระพรพระหัตถ์สถานของพระเจ้าที่ช่วยเราให้ละทิ้งความอธรรมทั้งหลายออกไปดำเนินชีวิตด้วยสติสัมปชัญญะมีความชอบธรรมมีความเคารพเลื่อมใสในพระเจ้าอย่างจริงใจมีความศรัทธาและนี่แหละเป็นความหวังแห่งความสุขที่สุดที่นักบุญเปาโลได้เตือนนะครับและส่วนวันนี้พระวรสารนักบุญลูกาพระเยซูคริสต์ก็ได้เล่าอุปมาถึงเรื่องคนใช้อยากจะสอนเพียงง่ายๆถึงเรียกว่าท่าทีของคนใช้เนี่ยลักษณะคนใช้เป็นอย่างไรคนใช้นั้นแน่นอนจะไม่ต้องใหญ่กว่าเจ้านายเช่นคนรับใช้เวลาออกไปทำงานในท้องนาพอกลับมาไม่ใช่ว่าเจ้านายเขาจะเรียกมากินนู่นกินนี่ก่อนไปพักผ่อนแต่ส่วนใหญ่คนที่เป็นเจ้านายก็จะบอกให้เตรียมอาหารสำหรับฉันสิอะไรต่างๆแล้วก็ฉะนั้นบทบาทของคนใช้นั่นก็คือเราต้องรู้ตัวเองนะครับว่าเราเป็นใครเราเป็นเพียงบุคคลที่ไม่เหมาะสมวันนี้แหละนักบุญโยซาฟัตเป็นแบบอย่างคนใช้ที่ซื่อสัตย์ของพระเจ้าเพราะว่าถ้าเราสำนึกว่าเราเป็นใครเนี่ยด้วยความสุภาพถ่อมตนเราเองก็จะทำหน้าที่ของเราเพียงสำนึกว่าต่อพระพักพระเป็นเจ้าแล้วเหล่านั้นก็เป็นเพียงผู้รับใช้ที่ต่ำต้อยคนหนึ่งอันนี้พอจำได้ว่าเป็นเหมือนคติพจน์ประจำใจของคุณพ่อออกัสตินโมลิงนะครับซึ่งท่านเคยเป็นspiritual director หรือคุณพ่อนำวิญญาณของพ่อวิษณุนี่เองนะครับก่อนที่จะบวชท่านสอนหลายอย่างแล้วท่านก็บอกว่าเนี่ยพระวรสารตอนนี้ประทับใจท่านที่สุดก็เพราะว่าเรานั้นต่อพระพักพระเจ้าเราเป็นเพียงคนใช้ที่ไร้ค่าหมายถึงเรานั้นทำหน้าที่ของเราในพระพรของพระเจ้าที่ประทานให้กับเราและก็หมดหน้าที่ของเราแล้วเราจะไปเรียกร้องอะไรมากไปกว่านั้นนะครับพระเจ้าประทานพระพรให้กับเราอย่างล้นเหลืออยู่แล้วแล้วเราก็รู้ตัวเราเองว่าเราเป็นใครนะครับต่อพระพักพระเป็นเจ้าแล้วเราก็คือคนบาปนั่นเองเหมือนกับนักบุญโยซาฟัตนะครับก็ได้สวดภาวนาแบบนี้นี่แหละครับเป็นข้อคิดเตือนใจเราสำหรับในวันนี้นะครับขอให้พี่น้องได้รับพลังจากเบื้องบนสวรรค์นะครับและพ่อก็สวดภาวนาในวันนี้เป็นพิเศษสำหรับดวงวิญญาณของพี่โยซาฟัตสุรพลศรีตระกูลนะครับซึ่งเป็นพี่ชายของมาเซอร์อักแนตบุญรักษาศรีตระกูลนั่นเองที่ท่านจากไปแล้วไปอยู่ในอ้อมพระหัตถ์ของพระเจ้านะครับ
และนอกนั้นพ่อเองก็อยากจะถวายบูชาขอบคุณสุขสำราญในวันนี้ขอพรสำหรับผู้มีพระคุณนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่ฟาสตีนานะครับชวาลีโอสถานุเคราะห์นะครับหรือพี่พาเมราหรือพี่แพมนั่นเองและครอบครัวนะครับที่ได้สนับสนุนกิจการหลายอย่างของสักการสถานและผู้มีพระคุณอื่นๆนะครับที่ส่งเสริมสักการสถานคุณพ่อนิโคลัสบุญเกิดกิจบำรุงนั้นเราเองก็กำลังที่จะสร้างให้ชื่อเสียงของท่านความศักดิ์สิทธิ์ของท่านไปสู่พี่น้องทุกๆคนเพราะว่าคุณพ่อนิโคลัสบุญเกิดกิจบำรุงนั้นเป็นพระสงฆ์ที่มีใจร้อนรนที่อยากจะให้พระวจนะของพระเจ้านั้นไปสู่ทุกคนนะครับท่านก็เรียกว่ามีหัวใจที่เป็นนักเทศน์นักสอนคำสอนและในทุกโอกาสแต่ชีวิตของท่านก็ไม่เรียบง่ายนะครับเป็นดุจดังคนใช้ที่ซื่อสัตย์ของพระเจ้ายอมตายแม้กระทั่งว่าถูกยัดเยียดให้ไปติดวัณโรคก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าท่านก็ยังสอนไม่หยุดหย่อนนะครับจนวินาทีสุดท้ายวันนี้เองก็จึงขอท่านได้วิงวอนพระผู้เป็นเจ้าในสวรรค์สำหรับพวกเราที่เป็นคนบาปทุกคนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพ่อภาวนาสำหรับคนเจ็บคนป่วยนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่หรือว่าเป็นผู้สูงวัยทุกคนขอให้ได้รับพระเมตตาจากพระเจ้าอย่างล้นเหลือมีพละกำลังเพิ่มพูนยิ่งขึ้นนะครับความเชื่อจะทำให้เรารอดนะครับและอย่าลืมเดือนนี้เป็นเดือนที่เราระลึกถึงวิญญาณในไฟชำระระลึกถึงผู้ที่เป็นที่รักของเราที่จากไปแล้วนะครับฉะนั้นเราก็ต้องสวดภาวนาทำกิจเมตตาต่างๆเพื่ออุทิศแด่ดวงวิญญาณของบุคคลเหล่านี้นะครับและพ่อก็ภาวนาสำหรับบุคคลที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้นะครับก็คือวันที่12พฤศจิกายนและผู้ที่เกิดในเดือนพฤศจิกายนทุกท่านนะครับขอพระเจ้าได้ประทานพระพรอย่างมากมายและวิงวอนขอนักบุญโจซาฟัตให้ช่วยให้พระศาสนาจักรมีเอกภาพไม่ว่าจะอยู่นิกายใดไม่ว่าจะเป็นออร์โธดอกซ์โปรเตสแตนต์คาทอลิกอะไรเราต่างก็เป็นพี่น้องกันในเอกภาพในองค์พระเยซูคริสต์ที่มีพระประสงค์อย่างเดียวก็คือให้เราเป็นพี่น้องกันและได้รักษามนุษยชาตินั้นให้เป็นครอบครัวใหญ่ครอบครัวเดียวขอพระเจ้าประทานพรกับพวกเราทุกคนนะครับไม่ว่าใครก็ตามที่ฟังบทเทศน์บทธรรมขอให้ได้รับพระพรอย่างเต็มเปี่ยมขอพระเจ้าประทานพรอาเมน